พี่น้อง ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะ ก็มาพบกับนกรทัพลาดพี่น้อง หาอยู่หากินผ่านช่องทางยูทูบพี่น้อง วันนี้ฝนมาเนาะ น้ำมาแล้วนะ ป่าหญ้าเขาเขียวๆ นกรจะพามาปักเบ็ดพี่น้อง เหยื่อเขียดครับผมนะ เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้มากับพี่เขาสองคนนะ คนหนึ่งไปแล้วนะ สองคน มาสองคนพี่น้องนะ วันนี้นกรจะพาไปปักในทุ่งนาพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกันพี่น้องว่าจะมีที่ดักไหม หรือว่าจะดักยังไงสำหรับน้ำใหม่เนาะ น้ำกำลังมาพี่น้อง ไปดูกันเลยครับผม โอ้ เขียดตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เขียดตัวเบ้อเร่อเลย นี่ การหาอยู่หากินนะพี่น้องนะ ไม่ใช่เป็นการทรมานสัตว์นะครับนะ งดดราม่านะครับนะ นี่ วิธีการเกี่ยวเหยื่อก็ประมาณนี้นะพี่น้อง การเปิดม่องเปิดหมายเราเปิดแค่ให้เขียดไม่พันนะพี่น้อง นี่นะ ก็จะประมาณนี้ครับผม นายกรขออนุญาตไปดักที่เหลือต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ครับผม พี่น้อง ไปลุ้นของนายกรเลยพี่น้องนะ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า พี่เขาได้แล้วแต้มหนึ่งพี่น้อง ไว้ติดกระท่อมเลย ปักเมื่อกี้นี่ ปักติดกระท่อมเนาะ ของนายกรก็หลังแรก จะหมาน มีความหมานหรือเปล่าเนาะ โอ้ย หลังแรกของนายกรไม่มีความหมานเลยพี่น้องนะ หลังแรกของนายกร ทำไมไฟดับพี่น้อง นี่ หลังแรกของนายกรยังไม่หมานเลยพี่น้องนะ เอาไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม จะมีความหมานหรือเปล่าพี่น้อง โอ้ย อันนี้ โอ้ แมงดากินพี่น้อง นี่ นี่ แมงดากินพี่น้อง แมงดามากัดกินจนตายหมดเลย ฮะ ลูกแมงดาพี่น้อง โอ้ เอา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อพี่น้อง โอ้ พี่น้อง เดินมาหลายหลังแล้วพี่น้อง ยังไม่เจอความหมานเลยพี่น้อง จะหมานหรือเปล่าเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะ จะหมานหรือเปล่า มีความหมานหรือเปล่าพี่น้อง ปลาไม่เอาเขียดเลยพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ ตรงนี้มีไหม เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนพี่น้อง ดูตรงนี้ก่อน โอ้ ไม่มีความหมานเลยพี่น้อง ยังอยู่คือเก่า เอา ไปดูกันต่อพี่น้อง เอ้ย เขียดจุ่มน้ำตายเลยเขียดนี่ เอา ทุกคนดูเหยื่อก่อนพี่น้อง ปลาพี่น้อง แต่ไม่เอาเหยื่อนะพี่น้อง ไม่เอาเลย มองเห็น ไม่เอา วาย วาย ไม่เอาเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ติดตามกันต่อเรื่อยๆพี่น้อง นะ อันนี้ละก่อนปักเบ็ด 50 หลังพี่น้อง มีประมาณ 50 หลังนะ 50 คัน เหยื่อลอยเลยพี่น้อง นะ น้ำมันมาเยอะเลยพี่น้อง นี่ เหยื่อลอยเลยพี่น้อง นะ เอา เดี๋ยวก่อนพาไปลุ้นหลังต่อไปกันครับผม พี่น้อง เดิน อุ้ย อุ้ย พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง อยู่หรือเปล่านี่ นี่ พันกอเขาเลยพี่น้อง อยู่หรือเปล่าไม่รู้ เดินมาหลายคันแล้ว เพิ่งเจอคันนี้พี่น้อง โอ้โหย เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง จะอยู่หรือเปล่านะพี่น้องนะ จะอยู่หรือเปล่านะ จะอยู่หรือเปล่า พันกอเขาเลยพี่น้อง อุ้ย อยู่ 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 บิ๊กไซส์เลยพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง พี่น้องดู พี่น้องดู บิ๊กไซส์เลยพี่น้อง โอ้โห ดูแขนนะก่อนพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ดันโลเลยพี่น้อง แต่ว่าเป็นปลาหัวโตพี่น้อง โอ้ หนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง สุดยอดครับผม เอา อ๋อ พี่น้อง น้ำมาเพิ่มนะ เยอะเลย โอ้ นกกระยางมันเป็นนกกระยางพี่น้อง น้ำมาเพิ่มเยอะเลยพี่น้อง นะ เขียดนะก่อนดูดิ พี่น้อง เขียดลอยเลยพี่น้องนี่ แต่งเบ็ดก่อนพี่น้อง แล้วก็พันขึ้นปลายเสานะพี่น้อง ปลายสายเลยนะ ไป ลุ้นกันต่อพี่น้อง ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับนะ ลุ้นแต้มเพิ่มนะพี่น้องนะ ดูดิ น้ำมันเพิ่มอ่ะพี่น้อง เขียดมัน โอ้ย อะไรนี่ เขียดมันมาพันได้ยังไงพี่น้อง ตัวเดียวโคโลพี่น้องเอ้ย เบ็ด 50 หลัง นี่แกก็ได้ตัวเดียวคือกัน คนละตัวพี่น้องเอ้ย รอบละตัวนี่ เอ้า เดี๋ยวพักครู่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะมีแต้มเพิ่มไหมพี่น้อง หรือว่าจะได้นอน ไปครับผม อ่ะ ไปตามกันต่อพี่น้อง โอ้ มันไม่เข้าสักตัวเลยพี่น้อง ยามรอบสองนะ ดู ไม่เอาเลยครับผม จะหมานหรือเปล่าพี่น้องรอบนี้ ไม่มีปลาเอาจริงๆพี่น้องนะ อยู่เหมือนเดิมเลยครับ โอ้ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละพี่น้องเลย โอ้ สงสัยไม่ค่อยมีปลามานะพี่น้อง ดู เรียบร้อยพี่น้อง คลิป มีความหมานแล้วพี่น้อง อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลย มีน้ำจะเป็นมีปลาเลยพี่น้อง มีปลาน้อยตัวเนาะ มีปลาน้อยตัวมันก็ไม่มีผลงานพี่น้อง ดู เหมือนเดิมเลยครับ เราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะพี่น้องนะ อาจจะมีปลาไม่มีปลาพี่น้อง อ่ะ ดูต่อไป จุดจ่อยเลยพี่น้อง ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ปกติมันต้องกินเบิ่งแหละเนาะพี่น้องเนาะ มันต้องมีปลาเอาเบิ่งเนาะ รอบนี้ก่อนสิได้ปลาจักตัวไหมพี่น้อง เอา เดี๋ยว ถ้าเกิดมีตัวมีอาการแล้วก่อนสิถ่ายดูนะพี่น้องนะ รอบนี้จะได้กินเหี่ยวหรือเปล่าพี่น้องเอ้ย จะได้นอนแหละนี่ ที่นี่ดูท่าแล้ว โอ้ พี่น้องเอ้ย เรามาดูได้กี่คัน ไม่เอาสักตัวเลยพี่น้อง ว่าไม่เอาแต่เอาอยู่ มีอาการอยู่พี่น้อง แต่ว่าไม่มีตัว ไม่อยู่นะ หมายนี่คงจะนอนแล้วล่ะ ค่ำคืนนี้ ค่อยเก็บกู้ตอนเช้าพี่น้อง เนาะ ปลาไม่มี เอาไว้ตอนเช้า เอ้า เดี๋ยวไปนอนกันพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวก่อนจะนอนตรงนี้แหละคืนนี้ ยุงไม่มีหรอกพี่น้อง นอนที่นี่แหละนะ เอา ไปครับผม พักผ่อน พรุ่งนี้เช้าเจอกันเช้าพี่น้อง ไป อ่ะ พี่น้อง ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้องนะ ได้เวลา แล้วก็จะพาไปเก็บกู้เบ็ดพี่น้องนะ เมื่อคืนนี่ยามสองรอบได้แต้มเดียวพี่น้อง ปลาไม่ออกเลย ไม่มีเลยพี่น้องนะ ไปลุ้นกันตอนเช้าว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะ จะมีสักตัวไหมพี่น้อง เอา ไปดูกันเลยครับพี่น้อง ไปกันครับผมพี่น้องนะ จะมีผลงานหรือเปล่า เริ่มดักตั้งแต่หลังแนวต้นไม้นะพี่น้อง ยาวไปนู้นเลยครับผมนะ มีปลาอยู่พี่น้อง เมื่อคืนปลายังวิ่งอยู่ แต่ว่ามันมีส่วนน้อยพี่น้องนะ น้ำมันเพิ่งมาแบบท่วมแค่สระ มีนาแปลงนี่ก็มีสระลูกเดียวนะ อยู่ตรงกระท่อมนะพี่น้องนะ เอา ไปลุ้นกันเลยครับผมนะ จะมีผลงานให้นักกอนหรือเปล่าพี่น้อง อ้ หลังแรกก็ไม่เอาคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เอา ไปดูหลังต่อไปกันครับผม คันเบ็ดตั้งตรงเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย ไม่เอาครับ โอ้ สิได้ปลา พอได้ตำน้ำพริกไว้พี่น้องเอ้ย ไม่เอาคือเก่า โอ้ เขียดอยู่เหมือนเดิมเลยพี่น้อง โอ้ โอ้โห ไม่มีปลาเอาจริงๆพี่น้อง นี่ คือเก่าเลย อู้ เชื่อเลยพี่น้องเลยนะ เชื่อจริงๆ เชื่อจริงๆ เอา หลังนี่ หลังนี่ทำไมพันๆ พี่น้อง เฮ้ย ทำไมมีรอยพันนี่ นี่ ดิ้นเปียกเลยพี่น้อง อยู่หรือเปล่านะ เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม เอาแล้ว มีลุ้นแล้วพี่น้อง มีลุ้นแล้วพี่น้องนะ เดี๋ยวก่อน หาแนวก่อน เอ้า ดิ้นยุบยุบยุบอยู่พี่น้อง อ่ะ มาลุ้นด้วยกัน ลุ้นด้วยกันเลยพี่น้อง มีไซส์ครับผม เฮ้ย มีไซส์พี่น้อง สวยงามแล้วพี่น้อง สวยงามแล้ว เอา เดี๋ยวมาปลดกันนะครับผม อุ้ย แต้มแรกรอบเช้าพี่น้อง มาแล้ว แต้มแรกรอบเช้า ว้าย สุดยอดพี่น้อง สวยงามจริงๆ พี่น้อง เอา เดี๋ยวนะ ปลดใส่ถุงก่อนพี่น้อง อึ๊บ นี่ ใส่ถุงสะพายเลยพี่น้องเลย ใส่ถุงเลยพี่น้อง เดี๋ยวล้างมือก่อน มาแล้วหนึ่งแต้มพี่น้อง รอบเช้าพี่น้อง แน่นอนจริงๆ แน่นอนจริงๆ เอา ไปลุ้นหลังต่อไปกันพี่น้อง ครับผม กว่าจะไม่มีแต้มมีตัวพี่น้อง หลังนี้ไม่เอานะ ฮะ โอ้ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง นะ บ้านนาเราพี่น้องเอ้ย เอา ติดตามกันต่อครับผม ติดตามกันต่อเลย ตรงนี้มีไหม เอา หลังนี้ก็หลุด ติดหลุดพี่น้องเอ้ย ติดหลุด ติดหลุด ฮะ ยังมีเห็นดึงอยู่นะพี่น้องนะ ยังมีติดหลุดเบิ่งไอ้เบิ่งเนาะ โอ้ นี่หลังนี่ขาดเมื่อคืนนี่ ไม่ใช่ว่าขาด ติดเมื่อคืนนี่นะ รอบกลางคืนเนาะ หนึ่งแต้ม นี่ รอบเช้าอีกหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย นะ ไซส์สวยๆ พี่น้อง แต่ว่าปลาไม่ค่อยมีพี่น้อง ได้แค่สองแต้มเนาะ ใส่เบ็ด วันนี้เปิดหมายก็หมานอยู่พี่น้อง แต่ว่าหมานน้อย เอา ได้น้อยได้มากก็ช่างมันพี่น้อง พอแต่ได้ตำน้ำพริกแล้วพี่น้องวันนี้ โอ้ สุดยอดครับผม เอา ของพี่เขาได้สามแต้ม โอ้ ของเราก็ได้สองแต้มพี่น้อง นะ เอา เดี๋ยวไปลุ้นหมายต่อไปกันพี่น้อง วันนี้ก็ขอร่ำลาพรากจากพี่น้องเนาะ แต่เพียงเท่านี้นะ ของพี่เขาได้สามแต้มยังกู้ไม่แล้ว แต่ก็ได้แค่สามแต้ม สำหรับวันนี้ก็ขอร่ำลาพรากจากพี่น้องเนาะ แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง ครับผม สวัสดีครับ